สวัสดีครับเพื่อนๆคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่พลิกหลังกล่อง Awards ปีที่ 5 นะครับเวทีประกาศรางวัลที่ทรงเกียรติที่สุดของวงการบิวตี้เพราะครีเอเตอร์คนนี้มาตรฐานสูงปากแจ๋วและไม่ดับสปอนเซอร์เช่นเคยนะครับปีนี้บอกเลยว่ามีหลายแบรนด์อยู่นะครับที่ทักเข้ามาขอทายอินเนียนๆสำหรับ Best of the Year ทักมาผิดช่องแล้วนะครับเพราะนอกจากจะปฏิเสธยังดุกลับด้วยนี่มันปีอะไรแล้วคุณนะยังมีคนใช้กลยุทธ์แบบนี้กันอีกเหรอไม่ว่าจะอยู่กันตั้งแต่ต้นปีหรือว่าเพิ่งกลับมาดูใหม่นะครับหรือว่าอาจจะเพิ่งเคยเจอกันเนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับสกินแคร์ทุกตัวที่ได้รับรางวัลในวันนี้เนี่ยต้องผ่านเกณฑ์สุดโหดมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นด้านส่วนผสมผลลัพธ์นะครับความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วก็เรื่องความคุ้มค่าด้วยปีนี้เนี่ยเองจะแบ่งผู้ชนะออกตามหมวดราคา3หมวดนะครับนั่นก็คือถูกกลางแล้วก็แพงและโชว์ให้เห็นด้วยว่าสกินแคร์ที่ดีเนี่ยสามารถหาได้ในทุกราคาจริงๆสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาประกาศผู้ชนะในหมวด Moisturizer Sunscreen แล้วก็ Cleanser กันก่อนนะครับส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยเจอกันในหมวด Treatment ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการรักษาสิวการรักษาจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยก็ตามและปีนี้เนี่ยเรามีหมวด Popular Vote ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยสามารถเช็คผลผ่านโพลของเราได้ใน Facebook Page พลิกหลักกล่องเลยนะครับและเช่นเดียวกับปีก่อนๆเลยนะครับอิงก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เอา Skincare แบรนด์อิงกุหรือว่าแบรนด์ของตัวเองเนี่ยเข้ามาในการแข่งขันนี้ด้วยเพื่อความเป็นธรรมแล้วก็เลี่ยง bias ได้มากที่สุดนะครับเพราะนอกจากจะเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเนี่ยอิงก็ยังมี passion ในการลอง Skincare ใหม่ๆรักการหาตัวเด็ดๆที่ประทับใจมากๆมาป้ายยาเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยอิงอยากมาเพื่อให้ความรู้ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นกลางเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเลือก Skincare ที่เหมาะที่สุดให้กับตัวเองให้ได้นะครับและตอนจบวิดีโอเนี่ยเรามี giveaway ครั้งยิ่งใหญ่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับปีที่แล้วมูลค่าหลายแสนแล้วนะแต่ปีนี้เยอะกว่านั้นอีกก็รอติดตามกติกาได้ตอนจบของวิดีโอเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าหมวดแรกของคืนนี้ก็คือผู้ปกป้องเกราะป้องกันผิวยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่า Best Barrier Buddy of the Year นะครับเกราะป้องกันผิวที่แข็งแรงคือรากฐานของผิวสุขภาพดีเลยหมวดนี้เนี่ยเราจะยกย่องผลิตภัณฑ์กลุ่ม Moisture ที่ช่วยฟื้นฟูแล้วก็ดูแลเกราะป้องกันที่อิงชอบที่สุดของปี 2024 นะครับสำหรับเทียร์ราคาถูกเนี่ยผู้ชนะปีนี้อิงขอให้ Cute Press CI Lab Sensitive Moisture Repair Barrier Cream นะครับสำหรับ Normal to Oily Skin ราคา448 บาทสำหรับ50 ml จริงๆเป็นตัวที่อิงอยากจะพูดถึงอยู่นานมากๆแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้พูดสักทีแบรนด์ Cute Press เนี่ยหลายๆคนรวมถึงอิงเองเนี่ยน่าจะมีภาพจำว่าเขาทำเครื่องสำอางสำหรับวัยรุ่นใช้ซะส่วนใหญ่แต่ช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เริ่มทำสกินแคร์มากขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็มีตัวดีๆเยอะมากคอนเซ็ปต์คือส่วนผสมเรียบง่ายนะครับเหมาะสำหรับผิวระคายเคืองง่ายแล้วก็งบจำกัดก็สามารถเข้าถึงได้อย่างตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนผสมของเขาเนี่ยเหมือนกับถ้าเกิด CeraVe แต่งงานกับ Cetaphil แล้วก็มีลูกเพราะเขามี Ceramide Pyridosphingosine แล้วก็ Hyaluronic Acid เหมือนกับใน CeraVe Lotion และเขาก็มี Panthenol เหมือนกับใน Cetaphil Lotion เลยคือเห็นได้เลยว่าทางแบรนด์เนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบรนด์เวชสำอาง2แบรนด์นี้นะครับซึ่งทุกคนรู้ว่าก็เป็นแบรนด์คอนเซปต์แล้วก็เป็นไอเดียที่ส่วนตัวอิงก็ชอบมากๆอยู่แล้วเนื้อสัมผัสของตัวนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยเช่นกันนะครับครั้งแรกที่ใช้เนี่ยตกใจมากเลยเพราะว่าเนื้อมันแน่นแต่ว่าพอเกลี่ยลงไปแล้วเนี่ยนุ่มแล้วก็สบายผิวมากๆเขาใช้ Dimethicone นะครับเป็นซิลิโคนขนาดโมเลกุลใหญ่ที่ช่วยให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากโดยที่โอกาสการอุดตันเนี่ยต่ำนะครับแล้วก็ไม่ทำให้หนักผิวด้วยและส่วนผสมพวกนี้เนี่ยเขาก็กักเก็บในโมเลกุลพิเศษนะครับที่มีความเล็กมากๆเลยก็จะสามารถซึมเข้าผิวได้ดีอารมณ์คล้ายๆกับ MVE ของ CeraVe นั่นแหละโดยรวมก็เลยเป็น Moisturizer สัญชาติไทยที่คิดว่าน่าสนใจมากๆใครเคยใช้ CeraVe หรือว่า Cetaphil แล้วไม่เวิร์กหรือว่าอยากที่จะ support แบรนด์ไทยมากขึ้นเนี่ยอิงว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับผู้ชนะเทียร์ราคากลางเนี่ยอิงว่าหลายๆคนน่าจะเดาใจอิงถูกแล้วแหละถ้าใครติดตามมาทั้งปีเนี่ยจะสังเกตว่าอิงพูดถึงตัวนี้บ่อยมากนั่นก็คือ Bioderma Sensibio Defensive Serum นะครับราคา 1,170 บาทสำหรับ30 ml หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะตัวนี้มันไม่ใช่ moisturizer ไม่ใช่หรอจะบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องหยุดยึดติดกับคำว่า moisturizer lotion essence toner ต่างๆจากมุมมองผู้ผลิตเนี่ยถ้าเกิดมีลูกค้ามาบอกว่าอยากทำ moisturizer อิงจะถามกลับว่าแปลว่าอะไรเนื้อต้องหนักเบาขนาดไหนและผลลัพธ์ที่ได้ต้องการเป็นยังไงทุกอย่างขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่ใส่มาแล้วก็ผลลัพธ์ที่คาดหวังได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเซรั่มเหลวกับ moisturizer เนื้อข้นตัวหนึ่งนะครับความแตกต่างเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่สารทำเนื้อที่มากน้อยแตกต่างกันแต่ส่วนผสมและผลลัพธ์ด้านในเนี่ยมันอาจจะเหมือนกันเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่อิงพูดถึงคำว่า moisturizer หรือว่า moisture บนช่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ติดเลยนะครับว่าจะต้องเป็น moisturizer แบบเนื้อครีมหนักๆเท่านั้นแต่อาจจะเป็น toner essence หรือว่า serum หรืออะไรก็ได้นะครับที่มีจุดประสงค์หลักเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วเวลาใช้ Bioderma ตัวนี้เนี่ยอิงก็จะใช้เป็นขั้นตอน moisturizer ไปเลยนะครับมีแค่ช่วงที่รู้สึกว่าผิวแห้งมากๆแบบเพิ่งทำหัตถการมาหรือว่าเพิ่งกลับจากทะเลมานะครับที่จะใช้ตัวนี้ควบคู่กับ moisturizer แบบ traditional อย่างเช่นตัว
Ingu Green Tea Calming Cream นะครับก็จะได้ความชุ่มชื้นควบคู่แบบทวีคูณไปเลยจุดเด่นของตัวนี้ก็คือมีสารสกัดจากตังเซียมช่วยลดอาการอักเสบนะครับแล้วก็มีส่วนผสมที่เป็นสิทธิบัตรของทางแบรนด์นะครับชื่อว่า DAF เขาวิจัยมาว่าสามารถช่วยลด IL-8 นะครับเป็นตัวที่กระตุ้นการอักเสบของผิวเวลาที่ใช้ในวันที่ระคายเคืองมากๆเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยสงบแบบเร็วมากๆส่วนเนื้อสัมผัสก็ชุ่มชื้นโดยที่ไม่หนักผิวเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีน้ำหอมด้วยเป็นหนึ่งในเซรั่มราคาแพงหน่อยที่อิงยอมจ่ายนะครับสำหรับผู้ชนะราคาแพงในหมวด Moisturizer ปีนี้นะครับอิงขอให้ตัว SkinCeuticals Triple Lipid Restore 2 for 2ราคาประมาณ 5,500 บาทเลยสำหรับ48 ml นะครับตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มเสริมเกราะป้องกันผิวตัวท็อปที่ราคาแพงที่สุดในวงการนี้นะตอนนี้แล้วนะครับปีนี้เนี่ยทางทีมได้สั่งมาให้อิงลองทายนะครับใน EP Skincare ราคาถูก versus ราคาแพงแหมเบิกงบซะแพงชนะรายการสปอนก็ไม่มีแต่ไหนๆสั่งมาแล้วเนี่ยอิงก็คิดว่าลองใช้ดูก็ได้นะครับเพราะว่าเสียดายของก่อนอื่นเลยนะครับตัวนี้พิเศษยังไงทำไมเขาถึงกล้าขายราคาแพงขนาดนี้เขาจดสิทธิบัตรสูตรตัวนี้เอาไว้นะครับเป็น US patent เลยเป็นสูตรที่ใช้ ceramide cholesterol แล้วก็ fatty acids ในสัดส่วน 2% 4% แล้วก็ 2% ตามงานวิจัยที่ชี้ว่ามันตรงกับสัดส่วนไขมันที่อยู่ในเกราะป้องกันผิวธรรมชาติของพวกเราอยู่แล้วนะครับมันก็จะช่วยให้เกราะป้องกันผิวเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนว่าการจดสิทธิบัตรแบบนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงแหละกว่าจะจ้าง R&D เก่งๆนะครับจ้างนักวิทยาศาสตร์นักเคมีต่างๆมาเพื่อพัฒนาหรือว่าสร้างโครงสร้างสูตรใหม่ขึ้นมาได้เนี่ยมันยากแต่จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไขมันในเกราะป้องกันผิวแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันหมดเลยนะครับตามอายุตามพันธุกรรมนะครับตามแฟกเตอร์ต่างๆอย่างเช่นสภาพแวดล้อมด้วยสัดส่วน2-4-2เนี่ยมันก็เป็นแค่ไกด์ไลน์คร่าวๆเท่านั้นนะครับโดยรวมเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแต่ว่าก็ยังมีความการตลาดแอบแฝงอยู่นิดนึงนั่นแหละสำหรับอิงเนี่ยจุดเด่นของตัวนี้ไม่ใช่แค่ส่วนผสมอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันคือเนื้อสัมผัสของเขามีส่วนผสมทำเนื้อที่ซับซ้อนมากซิลิโคนที่เขาเลือกใช้นะครับตัว Bispec 18นะครับกับ Laurel Pec 9 Polydimethyl siloxyethyl dimethicone เนี่ยแล้วก็ Pec 10 dimethicone นะครับตัวพวกเนี้ยมันจะมีความ silky ความ smooth มากๆทำให้ผิวดูเนียนมากๆนะครับริ้วรอยดูจางลงเกลี่ยแล้วรู้สึกเหมือนทาเนยอะแล้วก็มีส่วนผสมของ Nylon 12ด้วยนะครับตัวนี้มันจะให้ blur effect นะครับทำให้ผิวเนี่ยดูเนียนริ้วรอยดูจางลงแล้วก็ยังมี dimethicone Pec 10/15 cross polymer ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เอฟเฟกต์ของความ soft cushion หลายๆตัวเนี่ยมักจะใช้ส่วนผสมพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ผิวเหมือนกับ my skin but better นะครับซึ่งพอมาดูชื่อ RD คิดค้นสูตรตัวนี้เนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทำถึงขนาดนี้เพราะว่าเป็นคุณ Joyce นะครับ co-founder ของ Dew Skin เป็นหนึ่งในแบรนด์ skincare สัญชาติอเมริกันโปรดตลอดกาลของอิงเลยซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขาที่อยู่ใน list best of the year ของอิงเช่นกันนะครับข้อควรระวังอย่างเดียวเลยคือตัวนี้มีน้ำมันหอมระเหยอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับใครที่มีประวัติแพ้น้ำหอมเยอะเนี่ยก็ควรจะใช้ความระมัดระวังเหมือนกันโดยรวมก็เป็น moisturizer เสริมเกราะป้องกันผิวที่ส่วนตัวเองเข้าใจได้ว่าทำไมราคาถึงแพงปกติจะเป็นคน anti counter brand ที่เอาเงินไปลงกับการตลาดเยอะๆนะครับจ้างพรีเซนเตอร์จ้างดาราต่างๆแต่สำหรับแบรนด์ SkinCeuticals โดยรวมเนี่ยอิงว่าเขาเอาไปลงกับพวก R&D แล้วก็การจด patent สิทธิบัตรพวกนี้ซะส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ดีกว่าแต่ว่าใช้คำว่าไซส์เยอะแล้วกันและเนื้อสัมผัสก็ยืนหนึ่งจริงๆนะครับหมวดต่อไปก็คือผู้พิทักษ์แดดแห่งปีหรือว่า Sunscreen Savior of the Year นะครับกันแดดที่ส่วนผสมและเนื้อสัมผัสน่าประทับใจที่สุดของปีนี้เป็นปีที่กันแดดสเปรย์กับสติ๊กออกใหม่เยอะมากแต่เด็กหน้าห้องทุกคนรู้ว่าเราไม่กด subscribe สิ่งเหล่านี้นะครับเพราะในทางปฏิบัติเนี่ยมันประสิทธิภาพต่ำมากกันแดดสติ๊กต้องปาดประมาณ 16-64 ครั้งเลยก่อนจะได้ค่าการป้องกันที่ถูกต้องส่วนกันแดดอัดแก๊สเนี่ยแน่นอนว่ามันก็หายไปกับอากาศซะส่วนใหญ่เลยนะครับปีนี้เนี่ยเราเลยไม่ได้คล้อยตามเทรนด์พวกนี้นะครับแต่ว่ากลับมาที่เบสิกนะครับแล้วก็ใช้กันแดดเนื้อโลชั่นแบบปกตินี่แหละสำหรับผู้ชนะในเทียร์ราคาถูกเนี่ยขอยกให้ตัวนี้เลยนะครับ COSRX Ultra Light Invisible Sunscreen SPF 50 PA + C ราคา369 บาทสำหรับ50 ml เป็นกันแดดจากแบรนด์ COSRX นะครับหนึ่งในแบรนด์ที่คว้ามง Best of the Year ของอิงไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันกันแดดตัวนี้เป็นตัวที่อิง enjoy มากๆในปีที่เลยเป็นกันแดด chemical ล้วนที่ใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่หมดเลยนะครับมี Maxoryl XL กับ SX นะครับจาก Clear L'Oreal ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบกันใน L'Oreal Invisible Fluid กับกันแดดของ La Roche-Posay ตอนนี้เนี่ยทาง L'Oreal เขาขายให้บริษัทอื่นๆสามารถใช้ได้แล้วนะครับนอกจากนี้ก็มีตัว Uvinol A+ กับ Uvinol T150 ด้วยและแน่นอนทางแบรนด์เขาก็ทดสอบค่ากันแดดแบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงเรียบร้อยแล้วเนื้อเขาเนี่ยนุ่มนวลแล้วก็ซึมเร็วมากเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยอิงว่ามันเหมือนกับกันแดด L'Oreal กับ La Roche-Posay แต่ว่าบางเบากว่านั้นอีกแล้วด้วยความที่เขาเป็นกันแดด chemical ล้วนเลยเนี่ยทำให้ไม่มีความขาววอกเลยนะครับและที่สำคัญก็ไม่มีน้ำหอมด้วยใดๆคือต้องขอบคุณทาง L'Oreal เหมือนกันนะครับที่ได้คิดค้นฟิลเตอร์ดีๆแล้วก็แบ่งปันให้มนุษยชาติได้ใช้กันแต่เขาคงนึกไม่ถึงสิว่าเกาหลีจะทำถึงขนาดนี้กันแดดที่ชนะเทียร์ราคากลางเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Beauty of Choson Relief Sun Aqua Fresh Rice Plus B5
SPF 50 PA 4ราคา549 บาทสำหรับ50 ml นะครับเป็นแบรนด์ที่ทำกันแดดที่ได้ Best of the Year ในปีที่แล้วของอิงไปแล้วนะครับปีนี้เขาออกสูตรใหม่มาอีกนะครับเป็นสูตรอันนี้ที่เขาบอกว่าเหมาะกับคนที่มีผิวมันมากกว่าเดิมสูตรก่อนหน้านี้มีหลายคนบ่นว่ามันผิวฉ่ำโกลไปนิดนึงนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสภาพอากาศบ้านของเราเท่าไหร่ทางแบรนด์เขาก็เลยออกสูตรนี้มานะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่กำลังไวรัลมากเลยในอเมริกาแล้วก็ยุโรปหลายๆคนที่ดูพอดแคสต์สวยสะดุดของอิงนะครับเป็นพอดแคสต์ที่อิงมาสรุปข่าวในวงการบิวตี้ต่างๆเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าแบรนด์ Beauty of Joseon เนี่ยคนเกาหลีแทบจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยใครอยากดูพอดแคสต์เต็มๆสามารถกดได้ด้านบนเลยนะครับล่าสุดเนี่ยอิงไปออลิฟยังที่เกาหลีมาเมื่อเดือนก่อนก็พบว่าพื้นที่เชลฟ์ของแบรนด์นี้ก็แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาทำมาเกาะกระแส K-beauty แล้วก็ตีตลาดตะวันตกโดยเฉพาะเลยใดๆก็ตามอิงว่าไม่ได้แปลว่าสูตรของเขาไม่ดีนะครับอิงว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยเป็นกันแดดเคมีคอลล้วนที่ฟิลเตอร์เนี่ยคล้ายกับตัว COSRX เมื่อกี้มากๆเลยมี Juvenile T150 นะครับแล้วก็มี Maxoryl XL กับ SX แล้วก็มี Juvenile A+ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเพิ่มเติมคือมี Tenosort S เข้ามาให้ด้วยเนื้อของตัวนี้เนี่ยอิงว่าเขาก็ซึมเร็วกว่าแล้วก็เซตตัวได้เร็วกว่าสูตรเก่าของเขาจริงๆนั่นแหละแต่ยังทิ้งความโกลสไตล์เกาหลีเอาไว้นิดนึงนะครับไม่ได้แห้งแล้วก็ไม่ได้แมตต์นะครับซึ่งส่วนตัวอิงก็ชอบมากๆเลยถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยอิงก็แอบเจอขุยนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเวลาใช้กันแดดที่เน้นคุมมันส่วนใหญ่นะครับคิดว่าตัวสารที่ทำให้เนื้อมันแห้งเร็วแล้วก็ดูดซับความมันได้เนี่ยน่าจะเป็นตัวการนั่นแหละแต่ใดๆก็คือถือว่าเป็นน้อยมากๆเลยสำหรับกันแดดประเภทนี้โดยรวมเองว่าก็เป็นกันแดดที่ lives up to the hype มากๆเลยนะครับล่ะครับกันแดดราคาแพงเนี่ยขอให้ Shiseido Urban Environment Triple Beauty Sun Care Emulsion SPF 50+ PA +C ราคา 1,550 บาทสำหรับ30 ml ไม่ได้ใช้พวกกันแดดญี่ปุ่นที่เป็นเชคเกอร์มานานมากเพราะเมื่อก่อนเนี่ยไม่แน่ใจว่าใครเป็นเหมือนกันไหมนะครับมาคอมเมนต์บอกได้แต่ว่าอิงรู้สึกว่ามันจะทิ้งความลื่นๆแบบเคลือบผิวยังไงไม่รู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยซึมนะครับไม่ว่าจะเป็น Shiseido Anessa Verdio Suncut แล้วก็อีกหลายยี่ห้อเลยกันแดดญี่ปุ่นพวกนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับจะมีเบสเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็ซิลิโคนแอลกอฮอล์เหมือนจะระเหยเร็วนะครับแต่ว่าซิลิโคนเนี่ยยังทิ้งความเคลือบลื่นๆเอาไว้ใช้แล้วรู้สึกไม่ค่อยเซ็ตตัวบนผิวเท่าไหร่จนปีนี้เนี่ยมีครีเอเตอร์ที่เป็นเพื่อนเนี่ยแนะนำตัวนี้มานะครับก็เลยได้ลองใช้แล้วก็พบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้กันแดดญี่ปุ่นเขามาไกลกว่าเดิมมากๆแล้วเนื้อตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นเบสแอลกอฮอล์กับซิลิโคนเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าอิงว่าเขาปรับสัดส่วนอะไรสักอย่างหรือว่าทำให้มีการพัฒนามากกว่าเจเนอเรชันเก่าๆเยอะเลยมันไม่เซ็ตตัวแบบหยือๆแล้วนะครับมันรู้สึกสบายผิวแบบแห้งๆแต่ไม่แห้งไปนะแล้วก็ยังให้ฟินิชแบบโกลนิดหน่อยด้วยนะครับอธิบายได้ยากมากเลย แต่ว่าคือสรุปคือผิวว่าสวยแล้วก็สบายมากๆเลยในด้านของฟิลเตอร์กันแดดเนี่ยตัวนี้เป็นกันแดดแบบไฮบริดนะครับมีทั้งซิงค์ออกไซด์แล้วก็ไทเทเนียมไดออกไซด์ผสานกับฟิลเตอร์เคมีคอลทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่านะครับและแน่นอนกันแดดญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทดสอบแบบ in vivo หมดเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีอนุพันธ์วิตามินซีตัว ascorbyl tetraisopalmitate นะครับที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆแล้วก็มีสารสกัดจากรากชะเอมเทศแล้วก็ชาเขียวนะครับที่สามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการอักเสบจากแสง UV ได้ด้วยนะครับเป็นกันแดดที่ทำให้ปีหน้าอยากกลับมาลองกันแดดญี่ปุ่นมากขึ้นแต่ก็แอบเสียดายนิดนึงแล้วกันว่าตัวนี้ก็มีน้ำหอมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับใครที่แพ้ก็ควรใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับหมวดสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือสุดยอด cleanser นวัตกรรมแห่งปี The Best Innovative Cleanser of the Year นะครับเหตุผลที่ใช้คำว่านวัตกรรมเพราะว่ารู้สึกว่าหมวด cleanser เนี่ยมันเงียบแล้วก็อ่อมมาสักพักใหญ่ๆแล้วสารทำความสะอาดอ่อนโยน pH 5.5 นะครับส่วนผสมซ้ำๆเทคโนโลยีเหมือนเดิมเหมือนทุกคนได้เมมโมเดียวกันนะครับเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วแล้วก็ทุกคนก็ทำสิ่งเดียวกันออกมาเสิร์ฟตลาดเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาสักพักใหญ่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองหาในผู้ชนะปีนี้เนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำให้อิงเนี่ยรู้สึกว่าการล้างหน้ากลับมามีความสนุกมากขึ้นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับ cleanser ราคาย่อมเยาเนี่ยบอกตรงๆจากใจเลยนะครับว่าอิงพยายามจะคิดแล้วทบทวนแล้วทบทวนอีกนะครับว่าปีนี้ใช้อะไรมาบ้างมีอะไรที่ประทับใจในหมวดราคาไม่แพงบ้างไหมแต่คิดไม่ออกเลยนะครับแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนตัวอิงก็ใช้แต่ cleanser ของอิงกุมาตลอดทั้งปีโดยเฉพาะตัวอิงกุ Lotus Cleansing Micellar Milk นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าขอแหกกฎรายการตัวเองได้ไหมขอเถอะขอร้องแหละเพราะภูมิใจในตัวนี้มากๆคือคิดว่ามันเป็น innovation จริงๆในปีนี้นะครับที่ยังไม่ได้เห็นในตลาด segment ราคานี้การลบกันแดดแล้วก็เครื่องสำอางได้แบบไม่ต้องพึ่งสำลีลดขยะแล้วก็ลดการเสียดสีหน้าได้แล้วก็ไม่ต้องพึ่งน้ำมันที่อาจจะเสี่ยงต่อการอุดตันได้ด้วยซึ่งตัวนี้อิงก็ได้คำถามมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าใช้เป็น cleanser ตัวเดียวเลยได้ไหมคำตอบก็คือได้เลยนะครับถ้าเกิดใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วรู้สึกว่าล้างเครื่องสำอางสิ่งสกปรกต่างๆได้หมดจดแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องตามด้วย cleanser water base อีก
ตัวหนึ่งก็ได้ตัวนี้ก็ถือว่าขอละกันให้โอกาสน้องได้ชนะรางวัลบ้างนะครับถึงจะเป็นรางวัลตัวเองก็เถอะสำหรับผู้ชนะหมวด cleanser เทียร์ราคากลางเนี่ยอิงขอให้ตัว Fenty Skin Melt AWF นะครับไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ Jelly Oil Makeup Melting Cleanser ราคา 1,380 บาทสำหรับ100 ml เป็นแบรนด์ของคุณแม่ริฮาน่านี่เองนะครับซึ่งอิงว่าเป็นแบรนด์ดาราไม่กี่อันนะครับที่ตั้งใจทำจริงๆมันมีเคสสตัดดี้มาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับที่ดาราเนี่ยแค่ใช้หน้าตัวเองเป็น Face of the Brand เฉยๆนะครับแค่เป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นแต่ไม่ได้มีบทบาทในการคิดคอนเซปต์หรือว่าในการคิดไอเดียอะไรเท่าไหร่หลายๆแบรนด์ก็อยู่รอดได้ไม่นานเพราะว่าไม่มี Creative Direction นะครับแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยสัมผัสได้ว่าดาราคนนี้ไม่ได้ involveกับการทำผลิตภัณฑ์จริงๆแต่คุณแม่เนี่ยอิงว่าเขา hands on จริงๆนะซึ่งก็ควรจะแหละเพราะว่า music career ก็ได้ทอดทิ้งแฟนๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ออกมาจากแบรนด์ Fenty เนี่ยอิงว่ามีความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับตอบโจทย์ปัญหาอะไรใหม่ๆแล้วก็มีลูกเล่นอะไรบางอย่างที่ทำให้มันน่าสนใจซึ่งตัว makeup cleanser ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับมันไม่ใช่ oil แล้วก็ไม่ใช่ balm เป็นเนื้อ jelly oil นะครับแล้วก็มาใน packaging ที่ innovative มากๆอิงเจอ supplier เขาที่งาน Cosmoprof ที่อิตาลีเมื่อต้นปีนะครับยังชื่นชมเขาอยู่เลยว่า oh my god you ทำ packaging ได้น่าสนใจมากแต่ก็แพงมากเช่นกันคุณนะอิงกูอาจจะสู้ราคาไม่ไหวนะครับปล่อยให้คุณแม่ริฮาน่าสู้ไปคนเดียวก่อนน้ำมันหลักๆที่ตัวนี้ใช้ก็จะเป็น safflower sunflower นะครับแล้วก็ soybean oil เป็นน้ำมันที่มีค่า linoleic acid สูงนะครับแปลว่ามันก็จะมีความไหลลื่นไม่ได้เป็นน้ำมันเหนียวๆที่เสี่ยงต่อการอุดตันแล้วยังพบว่ามันก็ emulsify เครื่องสำอางได้ดีมากๆเลยเช่นกันนะครับตอนใช้คือสนุกกับเนื้อมากแล้วก็ไม่ได้เลอะเทอะเหมือนกับการใช้ออยล์ในหัวปั๊มแล้วก็ไม่ต้องใช้ที่ตักด้วยนะครับที่ร้อยทั้งร้อยแล้วเนี่ยหายก่อนหมดกระปุกทุกครั้งน้องเป็นเหมือนตัวละคร Toy Story อะเวลาเราไม่อยู่คือไปประจนภัยที่ไหนไม่รู้ตัวสุดท้ายนะครับ Cleanser หมวดราคาแพงนะครับปีนี้อิงประทับใจตัวนี้มากๆเลยทุกคน Shu Uemura Black Oil Pore Purifying Fresh Cleansing Oil ราคา 4,000 บาทนะครับสำหรับ450 ml คนเราต้องใช้ Cleanser ราคา 4,000 บาทจริงๆหรอการใช้ Cleanser แพงขนาดนี้เนี่ยมันเหมือนกับการจ้างเชฟ5 ดาวมาทำมาม่าให้กินมันค่อนข้างสิ้นเปลืองนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็ลงไปในท่อหรือลงไปในท้องหลังจากแค่30 วิเท่านั้นแต่ถ้าใครมีงบจริงๆเนี่ยนี่คือมาม่าเชฟมิชลิน3 ดาวที่ถูกต้องเป็น cleansing oil จากแบรนด์ที่เป็นคนคิดริเริ่มการทำ cleansing oil เลยแหละสูตรแรกของ Shu Uemura เนี่ยมาในปี 1967 เลยนะทุกคนประมาณ 50-60 ปีแล้วอะสมัยนั้นยังไม่มีใครรู้จักสินค้าประเภทนี้เลยด้วยซ้ำแต่แบรนด์เองเนี่ยเขาก็ไม่หยุด innovate เลยเช่นกันนะครับมีสูตรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆล่าสุดปีนี้เขาออกสูตรนี้มานะครับเป็น cleansing oil สีดำก่อนอื่นเลยขอปรบมือให้ทั้งแผนกการตลาดแล้วก็แผนก R&D ที่ทำออกมาได้เป็นสีดำแล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบแปลกใหม่ขนาดนี้นะครับเขาเคลมว่าดีไซน์มาเพื่อคนที่มีผิวอุดตันง่ายนะครับซึ่งก็เข้าใจได้เลยเพราะว่าเขาใส่ส่วนผสมกรดมาค่อนข้างเยอะนะครับมี caprylyl salicylic acid เป็นกรด LHA นะครับแล้วก็มี lactic acid เป็นกรด AHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดโอกาสในการอุดตันน้ำมันที่เขาเลือกใช้ก็เป็นประเภท synthetic หรือว่าสังเคราะห์ด้วยนะครับเป็นน้ำมันที่มีความไหลลื่นมากๆเลยนะครับจากการใช้เนี่ยอิงว่าโอกาสการอุดตันก็ไม่ได้สูงเวลาพยายามล้างออกด้วยน้ำเนี่ยเขาก็ออกได้ดีเลยสำหรับ cleansing oil นะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันติดอยู่บนผิวแบบเป็นฟิล์มเคลือบเหมือน cleansing oil หลายๆตัวที่เคยใช้มานะครับและที่สำคัญคือเวลาใช้เสร็จเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันนุ่มแบบชุ่มชื้นแบบชัดเจนมากๆเลยสำหรับอิงก็เป็น case study เหมือนกันนะครับว่า cleansing oil ทุกตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เสี่ยงการอุดตันเท่าเทียมกันหมดต้องดูที่น้ำมันที่เขาเลือกแล้วก็สูตรโดยรวมด้วยนะครับข้อเสียอย่างเดียวเลยคือน้ำหอมตัวนี้ค่อนข้างแรงมากแล้วก็ติดบนผิวด้วยนะครับหลังจากล้างเสร็จใครที่มีผิวแพ้น้ำหอมก็ควรระวังนะครับและนี่ก็คือผู้ชนะพลิกหลังกล่อง Award 2024 ในสาขา Moisturizer กันแดดแล้วก็ Cleanser นะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับอิงมี giveaway เป็นรางวัลให้ด้วยคอมเมนต์ว่าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรจากพลิกหลังกล่องในปี 2025 บ้างนะครับตอนนี้ได้มาเยอะมากแล้วนะครับแต่ว่ากำลังรวบรวมเพิ่มเติมอีกมูลค่าทั้งหมดเนี่ยหลายแสนบาทมากและอาทิตย์หน้าก็อย่าลืมเช็ค notification กันด้วยนะครับเดี๋ยวอิงจะมาคอมเมนต์ใต้ผู้โชคดีทุกคนเลยและอาทิตย์หน้าเจอกันต่อใน Best of the Year หมวด treatment ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้อิงด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยที่อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย